ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่นีสประเทศฝรั่งเศสเพื่อจะรอต่อคิวข้ามไปยังเกาะคอร์ซิก้าฝรั่งเศสกันค่ะไปแอบดูตอนเรือเทียบท่ากันดีกว่าเป็นลำสีเหลืองๆตรงซ้ายมือเนี่ยค่ะกำลังมาจะจุผู้โดยสารได้ประมาณ 1,800 คนแล้วก็สามารถบรรทุกยานพาหนะทั้งแคมเปอร์ทั้งรถได้ประมาณ550คันส่วนนี้อุ๊บส่วนค่าโดยสารวันนี้เที่ยวเดียวเราจ่ายไป119ยูโรหรือประมาณ 4,400 บาทสำหรับรถ1คันแล้วก็ผู้โดยสาร2คนค่ะตอนนี้ได้เวลามองหาที่นั่งของเราแล้ววันนี้การเดินทางของเราแค่ประมาณ6ชั่วโมงเราก็เลยเลือกที่จะซื้อเป็นแบบที่นั่งธรรมดาที่นั่งธรรมดาแบบเบาะปรับเอนนอนได้เราจ่ายไปคนละ9ยูโรหรือประมาณ300 บาทต่อ1ที่นั่งสะดวกสบายดีค่ะ
ขอนั่งแป๊บหนึ่งแต่ว่านั่งนับนิ้วนะว่าเหลืออีก4 ชั่วโมงใกล้จะถึงบาสเตียแล้วถึงบาสเตียแล้วตอนนี้มาที่นี่กับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ขอเวลาเที่ยวรอบเกาะคอร์ซิก้าสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าเราจะเดินทางกลับบ้านกันอย่างไร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ Thank you so much